กรมสุขภาพจิตนำเสนอจับสังเกตสัญญาณโรคซึมเศร้ามีการหลักคือมีอารมณ์เศร้าท้อแท้ซึมหงอยทั้งที่ตัวเองรู้สึกหรือคนอื่นก็สังเกตเห็นเบื่อไม่อยากทำอะไรหรือทำอะไรก็ไม่สนุกเพลิดเพลินเหมือนเดิมร่วมกับมีอาการเหล่านี้รวมกันอย่างน้อย5 อาการ 1. เบื่ออาหารหรือกินมากเกินไป 2. หลับยากหลับตื่นหรือหลับมากเกินไป 3. คิดช้าพูดช้าทำอะไรช้าลงหรือหงุดหงิดกระวนกระวายไม่สามารถอยู่นิ่งได้ 4. รู้สึกอ่อนเพลียเหนื่อยใจไม่มีแรง 5. สมาธิความคิดอ่านช้าลง 6. รู้สึกตนเองไร้ค่า 7. คิดไม่อยากมีชีวิตอยู่หรืออยากทำร้ายตนเองและทำกิจวัตรประจำวันร่วมกิจกรรมด้านสังคมหรือทำงานไม่ได้เหมือนเดิมหรือมีความทุกข์ทรมานใจอย่างเห็นได้ชัดอาการเหล่านี้เป็นติดต่อกันจนถึง2 สัปดาห์โรคซึมเศร้ารักษาหายได้รักษาด้วยยาต้านเศร้าอย่างน้อย 6-9 เดือนหรือรักษาด้วยจิตบำบัดติดตามข่าวสารความรู้เพิ่มเติมได้ที่ Facebook Line Official Twitter YouTube กรมสุขภาพจิตเท่านั้นนะจ๊ะด้วยความปรารถนาดีจากกรมสุขภาพจิตสายด่วนสุขภาพจิต1323